คุ้มไงคะคือเรามีประสบการณ์จากชุดเดิม3 ทิปเราบอกสมาคมบอกจะมารวมกันซ้อมเท่าไหร่ไหมคือทางสมาคมก็ถามค่ะว่าอยากจะมาไหมคือทางสมาคมให้เกียรติพวกเราว่าอยากซ้อมไหมหรือไม่อยากซ้อมไม่อยากบังคับอะค่ะเราก็เลยบอกไปว่าจริงๆ5 วันเนี่ยถ้ารวมกันจริงๆก็ไม่ถึง5ได้สัก4 วันเนี่ยมันน่าจะไม่ได้มีผลอะไรมากแล้วก็เรายังไม่ได้ตรวจโควิดเลยบางคนอยู่ต่างจังหวัดอย่างออนเขาก็อยู่สุราษฎร์ใช่นุชก็เพิ่งกลับมาจากหัวหินไปถ่ายงานเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนอ่ะไปรับเชื้อมาหรือเปล่าคือไม่รู้ใครเป็นใครอ่ะใช่ค่ะแล้วตรงๆคือฉันไม่ไว้ใจเธอหรอกคือหนูมองว่าถ้าแยกกันซ้อมแล้วซ้อมผ่านโซเชียลครับหมายถึงว่าซ้อมผ่านซูมเนี่ยอย่างน้อยถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเป็นก็ตัดคนนั้นออกแล้วเอาคนใหม่มาแทนมันง่ายแต่ถ้าทั้งชุดนี้เป็นอีกจะไปเอาชุดมัธยมมาเล่นมันก็ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะซ้อมทิปจริงๆเนี่ยซ้อมทิปถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาเรียกอะไรทีมเวิร์กก็ต้องจินตนาการเอาจินตนาการเอาเพราะการซ้อมผ่านซูมกับการซ้อมเล่นเป็นทีมซ้อมผ่านซูมคือแค่ทำร่างกายอย่างเดียวใช่เล่นบอลไม่ได้มันไม่ได้เรื่องการเล่นบอลแล้วก็การซ้อมทีมเวิร์กแน่ๆไม่ได้เลย100%ก็ไม่ได้เลยใช่ไหมเธอต้องเป็นคนเซตเนี่ยใช่ค่ะสุดท้ายมันก็ไปจนได้ไอ้แต่งชุด PPE ไปขึ้นรถไปสนามบินอันนั้นเรื่องจริงหรือล้อเล่นเรื่องจริงค่ะจริงกลัวจริงคือสมาคมกลัวหรือกวนกลัวคือมันไม่มีนักกีฬาชาติไหนหรอกที่เวลาขึ้นเครื่องบินใส่ชุด PPE แล้วก็รวมตัวกันก็ไปเจอญี่ปุ่นที่ตอนต่อเครื่องอะเนาะญี่ปุ่นมองทั้งทีมเลยญี่ปุ่นบินพร้อมเราค่ะบินพร้อมกันแล้วเขาก็มองเหมือนแบบต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเราเพิ่งฉีดวัคซีนเข็มแรกซึ่งกลัวภูมิยังไม่ขึ้นใช่ค่ะหลังฉีด2 วันภูมิยังไม่ขึ้นคุณหมอบอกว่าต้อง1 อาทิตย์ทีนี้ก็ปรึกษาคุณหมอก็แนะนำว่าถ้าจะเอาปลอดภัยก็ต้องใส่ชุดนี้สมาคมก็เลยแจกทุกคนเลยแต่น้องๆเขาไม่กล้าใส่เขาเขินก็เลยมีแต่พี่ๆใส่ก็มีเฉพาะ6 เซียนในที่ใส่การใส่ชุด PPE ไปเดินทางอะไรมันไม่สนุกมันร้อนเปียกหมดเลยข้างในใช่เปียกค่ะ1คือมันร้อนมาก2คือต้องอดทนกับสายตาทุกคนจริงๆค่ะเขามองเหมือนตัวประหลาดเราต้องหน้ามึนมากๆค่ะหมายถึงว่าต้องมีความอดทนมากว่าไม่ฉันจะรอดต้องท่องไปอย่างนี้ที่ไปเล่นวอลเลย์บอลนะแล้ว4 คนก็จะเดินเหมือนแบบว่าราคาแพงค่าตัวฉันราคาแพงฉันต้องรอดคือพยายามจะคิดเฮ้ยฉันมีราคาค่าตัวใครจะมองไงก็ช่างมันฉันปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมออนจริงค่ะโอ้โหแล้วไปวันแรกๆอะค่ะเพื่อนๆเขาก็แบบเว้นระยะห่างเรามากเพราะว่ามีข่าวว่าทีมไทยติดโควิดอ๋อไอทีมเดิมที่ติดเนี่ยทำให้ชื่อทีมไทยติดโควิดใช่ค่ะคือเพื่อนเขาไม่รู้ว่าใครแล้วเขาคิดว่าเป็นเราด้วยตอนแรกแล้วเขาก็เข้าใจว่าเราอะอยู่ในแคมป์อาจจะเก็บตัว30 คนแต่ติด20ที่เหลือพวกนี้ไม่ติดเลยมาแข่งเพราะฉะนั้นความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจเนี่ยมันติดลบเลยเท่าที่ฟังดูเนี่ยนะถูกไหมและได้ซ้อมกันครั้งแรกที่โน่นเลยค่ะได้ซ้อม3 วันก่อนแข่ง3 วันก่อนแข่งเพราะฉะนั้นพอลงมาซ้อมครั้งแรกถามปูเป็นยังไงพอลงมาปุ๊บเฮ้ย6 เซียนมารวมตัวกันซ้อมครั้งแรกเยี่ยมขาลากเลยค่ะวิ่งไล่บอล91 2 93หนูล้มแล้วค่ะคือนักกีฬามันเป็นจริงๆนะระดับโลกใช่ค่ะจริงเหรอจริงค่ะ91 2 3พลุบลงไปเลยเหรอตีบอลไม่ถูกตีบอลไม่ค่อยถูกเลยมันมีจริงๆใช่วันแรกซ้อมดีเพราะว่ายังไม่มีอาการปวดเมื่อยวันที่2วันที่3นี่แหละเป็นยังไงวันที่3เป็นยังไงถ้าในเรื่องของการโดนบอลถ้าในเรื่องของการความคุ้นเคยกับบอลหนูมองว่าวันที่3ดีกว่าวันแรกกับวันที่2วันแรกยังไม่ค่อยคุ้นโดนบอลตีไม่ค่อยถูกกันเด้อแพทอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องโดนบอลเนี่ยวันที่3ดีเริ่มรับบอลเข้ามือเริ่มตีถูกลูกแต่ขาเริ่มไม่ดีแล้วใช่ขากล้ามเนื้อเริ่มแบบโอ้โหเริ่มล้าทำไมเห็นบอลแต่เราคอนโทรลขาเราไม่ได้ก็นุชเขาบอกว่าปกติลูกอย่างเงี้ยหนูต้องวิ่งไปถึงเลยนะแต่เหมือนวิ่งอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยคือใจมันไปแล้วขามันไม่ไปจริงค่ะคืออันนี้เรื่องจริงนะคะคือหนูเป็นคนที่พวกagilityเนี่ยคือค่อนข้างไวแล้วใจหนูเห็นลูกบอลอยู่ตรงนู้นแต่ว่าใจมันไปแล้วแต่ว่าขามันไม่ไปจริงๆค่ะคือปกติเนี่ยมันไปแล้วใช่ค่ะสบายแต่ถึงเวลามันอยู่กับที่ขยับไม่ไปใช่จริงค่ะมันจริงใช่ไหมจริงอย่างที่เหลือก็คือออนปูเนี่ยบอกเลยว่าถ้าล้มรับแล้วนะพี่ท่านอีกลูกหนึ่งพี่วิ่งไปต่อเลยนะหนูลุกไม่ได้แล้วคือล้มปุ๊บคือจบก็คือคุยกันไว้เลยคือตกลงกันไว้ว่าสมมุติว่ามีคนหนึ่งที่ล้มรับแล้วเนี่ยแล้วบอลมาใกล้แล้วเราพยายามคุยกันว่าพยายามตีตุ้มเดียวให้ได้แต้มเลยอย่าโต้นานเลยเดี๋ยวมันจะหมดพูดแล้วอย่าไปบอกใครอ่ะจริงๆอันนี้คุยกันคืองานนี้คืออย่ายื้อ
อย่า ใช่ ยื้อ คือ ใช่ พยายาม ให้มันจบ ลูกแรกให้ ใช่ จบ ค่ะ เลย คือหวดไม่ต้องหยอดแล้วมาเล่นใหม่ไม่ต้อง อย่าไปยื้อเขา อย่าไปเล่น เดี๋ยวมันจะเห็นสภาพที่แท้จริงของเรา แล้วไม่มีการตีซ้ำด้วยนะคะ ใครตีลูกนี้ไปแล้วลูกสองก็พัก ลูก ก่ ส อ อน ง อะไร ต้อง เงี้ จ่ายคนอื่นกระจายให้เล่น ต้องกระจาย ห้ามย้ำ เฮ้ย ใช่เอาเปอร์เซ็นต์ไว้ห้ามย้ำ แท็กติก เทคนิค มันคือแท็กติก เราโยกบล็อกเราไม่จ่ายที่เดิม ใช่ ถูกไหม เราโยกบล็อก โยกบล็อกคือตั้งแต่หนึ่งเฮ้ยถ้าล้มอย่ามานะเองแทนเลยนะ มันไม่เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นถ้าล้มตุ้มลงไปปุ๊บเข้ามาเสียบเลยพี่ ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่ทันใช่ไหมฮะ แต่หนู แล้ว ว่า ก็ยังไงนะ เป็นข้อดี ตีให้มันจบเลยนะ ใช่ อย่ายื้อ อย่ายื้อ เดี๋ยวเห็นสภาพที่แท้จริงของพวกเรา คือก่อน แล้ว หน้า ที่สาม นี้ ให้เกลี่ยกันด้วย ใช่ อย่าซ้ำมาที่เดิม ใช่ เออ คือก่อนหน้านี้ถ้าก่อนเป็นช่วงที่ซ้อมฟิตปกติอะค่ะ เออ สมมุติว่าจ่ายออนไปปุ๊บแล้วออนตีไม่ตายแล้วอาจจะมีซ้ำเฮ้ยออนอีกลูกอะไรเงี้ย อืม อันนี้ก็คือต้องแบบเฮ้ยออนไม่ได้ปุ๊บไปข้างหลังบ้างเพื่อให้ออนได้มีจังหวะพักอะไรเงี้ยค่ะ เออ อย่างเรื่องรับบอลเหมือนกันคือ ปกติเนี่ยล้มไปปุ๊บถ้าบอลมาอีกสามารถเล่นต่อได้ อันนี้เราก็จะคุยกันว่า ถ้ามีคนหนึงล้มอีกคนหนึงต้องช่วยเสียบเลยนะ เพราะว่าแบบมันต้องช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราเข้าใจกันได้ใช่ไหมโอ ค่ะ ฮะหรือเฮ้ยบอกแล้วว่าอย่ามาอยู่เนี่ย วัน พี่เห็นอยู่ มี ใช่ ช่วงหลังๆที่หนูเริ่มแบบว่าขาหนูตึงหนูเริ่มเจ็บเข่าอะไรเงี้ย ตึง ค่ะ ห ห มด นู เลย บอกว่า ใช่ เจ้วันเดี๋ยวพักแป๊บนะจ่ายคนอื่นก่อน ได้ เดี๋ยวเข้ามาที่หนู เขาก็จะบอกนุชเลยว่า เขาจะบอก วันนี้ เลย อย่าจ่ายหนูนะหนู อัน ยัง นี้ ไม่ คื ได้ อ อะไร แท็ อก ย่าง ติ เงี้ ก ย ข้อ 4 นะคะ คือ ที่เราประชุมกันเราบอกว่า นี่แหละเธอเนี่ยตัว หนูบอกเลยว่า ถ้าใครไม่ไหว ให้บอกเลย ให้ยกมือขึ้นเลย จริงอ่ะถ้าใครไม่ไหวยก ข้อ มือ ดี ขึ้ คู่ น ต่อสู้ไม่รู้นะ ใช่ค่ะ ใช่เพ คือ ราะว่า เพื่อน เจ๊จะบอกเลยว่าถ้าใครไม่ไหวให้ยกมือบอกเจ๊จ่ายคนอื่น จ่ายคนอื่น ใช่ เดี๋ยวพี่จะไปดูเทปย้อนหลัง เราจะเห็นเผลอๆเอ๊ะอยู่ดีๆตีอยู่ดีๆยกมือยกยังไงให้มันดูน่าเกลียดไม่ให้น่าเกลียด ไม่ยกมือสักกระซิบบอก ไม่ เล ได้ ย ใกล้กับเจ๊ อะ อัน ไร นี้ เงี้ย ก็จะแบบว่าเจ๊จ่ายคนอื่นก่อนนะโดดมัน โดด ยัง ไม่ไหวแล้ว จี๊ดๆอยู่ยัง อะ อะไร ไร เงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายผ่านไปทั้ง 15 แมตช์ชนะ ค่ะ 2 อันดับสุดท้าย ค่ะ ผิดหวังไหมเธอเอานี่ก่อนเลย หนูบอกเลยว่าหนูไม่ผิดหวังเลยค่ะ อืม เพราะหนูคิดว่าคือเราไม่ได้คาดหวังจากชัยชนะครั้งนี้อยู่แล้ว อืม แล้วหนูก็คิดว่าทุกคนอ่ะจากที่เราประเมินตั้งแต่ตอนแรกมา สภาพมันน่าจะแย่กว่านี้ แมตช์แรกที่ชนะ ใครนะเป็นเจ้าของวลี แพ้เป็นพระชนะเป็นละโว้ย ใช่พวกหนูนี่แหละค่ะ นั่ง ดีใจ นั่งเล่นกัน2 คน ตอนแรกน้องคิดไว้ตั้งแต่แรกเลยคือ เพราะว่าเราไม่ได้มองว่าโหเราจะมีโอกาสชนะอะไรเงี้ย อืม แล้วก็จากแบบ3 วีคแรกที่เราโดนวิจารณ์มาหนักมากเราก็กะว่าโอ้แพ้เป็นพระ ชนะเป็นไหมกะ คือน้องเขาจะโพสต์คำนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าแพ้หมดเลย แข่ง อะค่ะ สุดท้าย วันสุดท้ายแล้วเขาจะลงเลยว่าแพ้เป็นพระช แล้ว นะเป็น พอ ไหม วันนั้นชนะหนูก็เลย ชนะก็เลย แบบ แพ้เป็นพระ โอ้ ชนะแล้วเป็นโว้ยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันมีความอัดอั้นใช่ไหมอ่อน จะมาถึงวันนั้นมันอัดอั้นไหมวันที่ชนะอ่อน ถ้าถามหนูไม่ได้อัดอั้นนะคะ เพราะว่าหนูอ่ะภูมิใจในทุกเกมเลยที่เราเล่น เพราะว่าสำหรับตัวหนูเราก็จะพูดกันเสมอว่าเฮ้ยขอแต้มสัก 15 เนาะถ้าเกิดเซตเนี้ยเราได้ 15 แต้มแสดงว่าเราชนะแล้ว คือคุยกันว่าถ้าได้15 แต้มนี่คือเราโอค เราชนะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันอย่างนั้น ถ้าเกิน15 แต้มคือเราได้กำไรแล้ว นี่คือการเอาชนะตัวเอง ใช่ 15 แต้มคือชัยชนะของเรา ใช่ ผลแพ้ชนะคือว่ากันแหละ ใช่ค่ะ ทำให้ได้ 15 แต้ม เพราะฉะนั้นทุกแมตช์ที่ผ่านมาคือชัยชนะของเรา ใช่ และเราภูมิใจในทุกแมตช์ของเรา ใช่ แมตช์ไหนที่กดดันบ้างไหมในแมตช์ทั้งหมด ไม่มีกดดันเพราะกดดันทุกเกม มีไหม มีแต่เราไปกดดัน น่า ที จะ ม มี อื่นมาก เรา ก ไป ว่าก ดดัน นะคะหนูว่า คือยังไงเป็นกดดันคนอื่น เราก็ไปขิงใส่เขาค่ะบอกว่า ยังไงอ่ะ ไม่ได้ซ้อมมาเลยเนี่ยไม่ได้ซ้อมเลยมาก็มาแข่งเลย ถ้าเขาแพ้เราหรือเขาเสียเซตเราเขาก็เสียหน้าเขาเตรียมทีมมาซ้อ แค่ ม เล่นสูสีก็ เขาพู นี่ ด แล้ว รู้นี่คือจิตวิทยา แล้วก็แก้ คือประมาณว่า ใช่ โอ้โหนี่ฉันมาที่เธอประมาณว่าแปลเป็นภาษาไทยนะ ใช่ค่ะ ประมาณนี้ใช่ไหม ประมาณนี้ค่ะว่าไม่ได้ซ้อ นี่ ม เธ เล อย เนี่ยเราฉันทีมนั้นไม่ได้ซ้อมมาเลยเนี่ยร่างกายแต่ละคนกระปกกระเปี้ยอย่างเงี้ย ใช่ มันสร้างความกดดันให้เขาว่าโอ้โหเขาไม่ได้ซ้อมแล้วถ้าเราแพ้ ใช่ จิตวิทยาใส่เขาอีก ผมมาเนี่ยเป็นคนแรกที่ได้มาเจอคือลงมาจากห้องกักตัว แล้วเขาต้องผ่านกระบวนการมาเซ็นโน่นเซ็นนี่ลงมาแล้วก็มาเจอกันเป็นผมเป็นคนแรกนะเนี่ย ค่ะ ถูกไหมฮะ ใช่ ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกความรู้สึกของคนไทยในช่วงที่ผ่านมาว่ามีความสุข ได้เห็นพวกเราเล่นมีความสุข แล้วเราเชียร์กันอย่างสนุกมีความสุข คือมองมุมหนึ่งอย่างที่ซาร่านุชกังวลแต่แรกก็คือโอ้โหเดี๋ยวจะหมดสภาพไหมอะไรยังไง ผมไม่รู้นะคนส่วนใหญ่ ผมรู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องไปชนะถล่มทลาย เราคาดหวังว่าจะเล่นให้เต็มที่ เล่นให้เราได้เชียร์แล้วมันรู้สึกว่าสู้
ค่ะ ไม่ได้แปลว่าโอ้โหหมดเลยถึงเวลาตอนนี้เพิ่งรู้นี่แหละว่าโอ้แต่ละคนเฮ้ยอย่าส่งมาฉัน เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้ยิ่งรัก คือภาคภูมิใจมากๆแล้วชีวิตนี้ก็ไม่ได้คาดคิดว่า จะได้เห็นพวกเธอมารวมตัวกันจริงๆในฐานะคนดูนะ ค่ะ ถ้าไม่มีโควิดมันก็คงไม่เกิดขึ้น แล้วก็สนุกมากมีความสุข จริงๆ มีคนเยอะแยะเลยที่ฝากขอบคุณ กับการเป็นทีมเฉพาะกิจไปในการแข่งขันคราวนี้ และสุดท้ายจริงๆ ตอนไปใน FIVB เขาจัดเธอไปถ่ายแบบอะไรอะ ถ่ายแบบเยอะมากเลย ง ค่ะ งเหมือนกันค่ะ คือเขาก็ตื่นเต้นเขาก็ไม่คิดว่าเราจะมา เขาก็ไม่คิดว่าเราจะมาคบกันเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยขอ เขาตี ถ่ย ข่าวนี้เยอะมากค่ะว่า เออ เป็นการกลับมารวมตัวกันอีกครั้งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อ่ะพูดกับคนไทยโดยตรงหน่อยซาร่า อันนี้อาจจะเป็นในนามของทีมชาติ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของแต่ละคนก็ได้หรือว่าอาจจะไม่ทุกคน แล้วก็อยากขอบคุณจริง ๆ ที่ให้กำลังใจเรามาโดยตลอด แล้วเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามและเชียร์ทีมชาติไทยของเรารุ่นต่อๆไปด้วยอะค่ะ ออนพูดอะไรกับแฟนคนไทยหน่อย ก็เหมือนพี่นุชพูดมาหมดแล้วล่ะค่ะ ก็มันก็คือคำว่าขอบคุณจริงๆอะค่ะ ขอบคุณจากใจเลย เพราะว่ามันเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งที่เวลาเราแข่งขันนะคะมันเป็นกำลังใจที่ทำให้เรามีแรงผลักดันในการสู้ในการแข่งขันค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างพวกเรามาโดยตลอดค่ะ ปู ขอบคุณค่ะที่ไม่ว่าเราจะแพ้หรือจะชนะ หรือยังไงก็แล้วแต่ก็ยังอยู่ข้างๆ คอยให้กำลังใจเราทุกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ แจ็ค ทุกคนพูดมาหมดแล้ว หนูก็มีแค่คำว่าขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนรักพวกเรานะคะ ติดตามเรามานานมากแล้วค่ะ ก็ถึงพวกเราจะเลิกไปแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามกันในไทยแลนด์ลีกต่อไปค่ะ แฟนๆเหมือนกับจริงๆเนี่ยเขาอยู่คู่กับเรามาตลอด ค่ะ อยู่ร่วมกันมาตลอดถูกไหมเพราะนั้นพูดกับเขาเลยเนี่ยเอากล้องเนี่ย โหก็มันมากเกินกว่าที่จะบอกว่าขอบคุณเหมือนที่นุชบอกอะค่ะมันโหตลอดทั้งชีวิตการเป็นนักกีฬามา ไม่คิดว่าจะมีแฟนๆคอยเชียร์คอยให้กำลังใจขนาดนี้ ก็อย่างที่บอกคือ อยากให้จดจำพวกเราไว้ แล้วพวกเราก็ไม่เคยลืมเลย บรรยากาศที่ทุกคนเชียร์พวกเรา จริงๆพี่เคยไปเชียร์ที่สนามหลายครั้งก็ไม่เคยลืม ค่ะ แต่หน่องได้ผ่านประสบการณ์มากี่ครั้ง แฟนๆอยู่กับเราตลอด ใช่ค่ะ นี่เป็นความรู้สึกจริง ค่ะ ๆปกติเขาไม่เป็นนะ คือต้องบอกว่าขอบคุณค่ะ มันเป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำเอาผมตรงอย่างตัวกิฟเองเนี่ย อยากเล่นทีมชาติเพื่อครอบครัว อยากเล่นติดทีมชาติเพื่อตัวเองเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งที่เราติดมาสัก 4-5 ปีแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำตามเป้าที่เราตั้งไว้แล้วนะ แต่พอมีแฟนคลับเข้ามาเนี่ย ทุกๆคนจะบอกตลอดว่าอย่าเพิ่งเลิกนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ใจหาย พูดเต็มที่แฟนๆดูอยู่ ขอบคุณค่ะสำหรับที่บอกว่า ไม่ว่าเราจะไปทำอะไรต่อไป ทุกคนจะจดจำพวกเรา ก็อยากขอบคุณแล้วก็ฝากต่อ อย่าให้วอลเลย์บอลของเรากระแสตกลงไป น้องๆรุ่นหลังเนี่ยมีฝีมือหลายคน แล้วก็มองเห็นอนาคตที่แบบสดใสแน่นอนผลักดันพวกเขาต่อไปค่ะ ให้แฟนๆทำกับน้อง ใช่ค่ะต่อ ๆ ไป เป็นกำลังสำคัญ ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจสำคัญให้กับน้องๆของเรา ค่ะ และวอลเลย์บอลไทยก็จะก้าวต่อไปเรื่อยๆอ่ะทั้งหมดนี้คือเจาะข่าวเด่นภาคพิเศษ ผมบันทึกเทปเต็มที่แล้วเดี๋ยวจะนำเสนอในส่วนที่สำคัญสำหรับแฟนๆ ช่อง 3 ส่วนเวอร์ชั่นเต็ม ผมขออนุญาตทุกคนขอบันทึกตรงนี้ แล้วคุยกันสบายๆ ยาวๆ คือไม่คาดคิดนะวันนี้ จะมีอารมณ์แบบนี้ตอนท้ายเนี่ยแต่ทุกคนเนี่ยน้ำตาลื้นกันหมดเลยเนี่ยเนาะ ใช่ แต่ชีวิตต้องดำเนินต่อ ค่ะ ภารกิจได้ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับทีมเฉพาะกิจวอลเลย์บอลไทยทีมนี้ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณที่ให้ความสุขพวกเรามาไม่ใช่เฉพาะเนชั่นลีก ค่ะ ให้พวกเราเวลาท้อได้ดูวอลเลย์บอลแล้วมันมีกำลังใจ
ในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป ขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณค่ะ